พูดเรื่องผลิตภัณฑ์ We're talking about changing the world. เราพูดในเรื่องของการที่เราจะเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ยังไง And how do you change the world? และเราจะเปลี่ยนโลกใบนี้กันยังไงดี One life at a time. เปลี่ยนทีละชีวิต So it's crazy to think that we're here in Chiang Mai and there are 80 people here with us. มันจะบ้ามากเลยถ้าเกิดว่าอยู่ที่นี่แล้วเราบอกว่าเราเปลี่ยนชีวิตตัวเองแล้วก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของทุกคน And ได้ yes, ด้ว we're ย selling Protandim. และแน่นอนโดยการขายโปรแทนดิน And we think we're going to change the world? แล้วก็คิดว่าเราจะเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ Yeah, ใช่ครับ I do. ผมเชื่อแบบนั้น And so when I saw that video for the first time, I said, I am in. เพราะฉะนั้นครั้งแรกเท่านั้นที่ผมได้เห็นวิดีโอนั้นผมจึงตอบพวกเขาไปว่าตกลงผมจะร่วมมือกับพวกคุณ And if nobody else in this room comes with me, I'm going to be successful here. และถ้าไม่มีใครในห้องนี้เห็นด้วยกับผมเลยหรือจะตามผมมาผมจะเป็นคนเดียวในห้องนี้นี่แหละที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ And I knew that this would be successful not just in the United States, และผมรู้เลยว่าสิ่งนี้จะไม่ใช่สำเร็จแค่ในอเมริกาเท่านั้น but this was a product. This was something that we could literally take all around the world. แต่นี่คือสินค้าที่เราสามารถพาไปที่ไหนก็ได้ทั่วโลก In large developed countries ในประเทศพัฒนาแล้วต่างๆมากมาย and smaller developing nations. และประเทศที่กำลังพัฒนาอีกเยอะแยะ And so I took this to Japan. เพราะฉะนั้นผมก็ได้นำพาสิ่งนี้เข้าไปที่ญี่ปุ่น And we've been the most successful network marketing company probably in the last 15 years in Japan. แล้วก็กลายเป็นว่าเราได้กลายเป็นบริษัท Network Marketing Company ที่สำเร็จมากที่สุดในรอบ 15 ปีและยิ่งใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น And I have a heart for Thailand. แล้วตอนนี้ผมก็มีใจและทุ่มเทหัวใจให้กับประเทศไทยคนไทยมาก So I told the company, we need to come to Thailand. ๆเพราะฉะนั้นผมบอกกับที่บริษัทว่าเราต้องมาที่ประเทศไทย We've been one of the most successful new Thai companies in the last 10 years. และในรอบ 10 ปีของประเทศไทยเราก็กลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด Thank you. ขอบคุณครับขอบคุณมาก In Australia, ๆไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย my teams are going into Mexico. ทีมของผมกำลังเข้าไปที่เม็กซิโกด้วย We have teams in เรามี Philippines. ทีมที่ฟิลิปปินส์ So what I'm telling you about is the opportunity to change the world. เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังบอกคุณอยู่นี่คือโอกาสที่คุณทุกคนจะเปลี่ยนโลก And ใบนี้ได้ you can do all of that in Thailand, และคุณสามารถทำสิ่งเหล่านั้นในประเทศไทยเลย or you can do Thailand หรือคุณจะทำไปที่ประเทศไทย and other countries throughout the แล้ว world. ก็ประเทศอื่นๆทั่วโลก So, just to show you, this is an article from a few years ago, about 5 years ago, เดี๋ยวผมจะให้ดูว่านี่คือบทความเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว and it talks about 12 technologies แล้วก็พูดถึงเทคโนโลยี 12 อย่าง that are going to disrupt the world. They're going to change the world. ที่จะเปลี่ยนโลกแบบฉับพลัน So this is not us. This is people in the marketplace researching and looking to the future. นี่มันไม่ใช่งานรีเสิร์ชของทาง Live Vantage แต่นี่เป็นสิ่งที่คนในท้องตลาดทั่วไปทำการวิจัยออกมา So I'll read you some of these. เพราะฉะนั้นผมเนี่ยได้อ่านอะไรบางส่วนในตรงนี้ Robotics. มันก็จะมีในเรื่องของหุ่นยนต์ Like robotics is going to change our world. หุ่นยนต์จะเข้ามาเปลี่ยนโลกเราแน่ๆแหละ If you look in 20 years from now, ถ้าคุณมองไปข้างหน้าอีก 20 ปีข้างหน้า our world is not going to look like it does โล today. กเราจะไม่ได้เป็นเหมือนวันนี้นะ It's going to be crazy. มันจะแบบโอ้โหบ้าบอมาก Some of it's a little scary. บางทีก็ดูออกจะน่ากลัวไปหน่อยๆหรือเปล่า But we're going to have robots, แต่เราจะมีหุ่นยนต์ right? AI, ไหนจะ AI ล่ะ artificial intelligence. ใช่ไหมคะไหนจะมี AI Can you stop it? คุณหยุดมันได้ไหม You can't stop it. คุณหยุดมันไม่ได้ It's going to happen. มันเกิดขึ้นแน่นอนยังไงก็เกิด So we can either ignore it เพราะฉะนั้นคุณจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเพิกเฉยมันทำเป็นไม่เห็น or we can utilize it to make the world a better หรือ place. คุณจะหยิบมันมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตของคุณในการดำรงชีวิตกันดี So there's 12 technologies. เพราะฉะนั้นอันอื่นใน 12 เทคโนโลยีที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้นี้ Energy, มีในเรื่องของพลังงาน right? How we create energy in the world and how we store energy, right? Whether that's from the sun or from water or from oil and gas, like
we need energy to run the world. เราผลิตพลังงานกันขึ้นมาได้ไงแล้วเราเก็บกักพลังงานยังไงพลังงานจากแดดพลังงานจากลมพลังงานต่างๆเราจำเป็นที่ต้องใช้พลังงานในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ And that is one of the technologies that is going to totally change. 20 years from now, และนี่คือเหล่าเทคโนโลยีที่มันจะเปลี่ยนให้ไม่เหมือนเดิมอีกเลยจาก 20 ปีหลังจากนี้ไป energy storage will be very different than when you were a kid. การเก็บกักพลังงานมันจะแตกต่างไปจากตอนที่เราเด็กๆเลยนะครับ The batteries that we put in our toys, เห็นไหมอย่างแบบที่เราถ่านที่เราใส่ไปในของเล่นน่ะ or even the batteries in our หรือ phones. แม้แต่แบตเตอรี่ในมือถือ Can you imagine maybe 20 years from now, คุณลองนึกออกได้ไหมว่าอีก 20 ปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไง my battery's dying. มือถือกำลังจะแบตหมด Set it under a light. เอาแค่ไปวางใต้แดด 5 minutes, 5 นาทีต่อมา it's charged. ชาร์จเรียบร้อยเต็ม It's going to change the world. มันจะเปลี่ยนโลกใบนี้ความเป็นอยู่ของผู้คนแน่นอน One of those, well, others, แล้วยังมีอะไรอีก 3D printing, ในเรื่องของ 3D printing กับงานพิมพ์ 3D self-driving cars, รถที่ขับเคลื่อนตัวเอง the internet of everything. the IoT หรือ Internet of Everything ข้อมูลที่เขาเก็บเอา So ไว้ you understand the internet, เพราะฉะนั้นคุณเข้าใจใช่ไหมว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร but I'm talking about the internet of everything. แต่กับผมกำลังพูดถึง Internet of Things คืออินเทอร์เน็ตในทุกๆอย่างทุกสิ่งจะ So มีอินเทอร์ not เน็ตหม just ด computers connected, ดังนั้นมันไม่ใช่แค่การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์อีกต่อไป not นะ just phones ไม่ connected, ใช่แค่การเชื่อมต่อสัญญาณโทรศัพท์ด้วย everything. มันคือทุกอย่างจริง Now, honestly, I like I'm a country boy. ๆ เอาจริงนะผมเป็นแบบหนุ่มชนบทลูก Like ทุ่งคนหนึ่ I'm ง a cowboy. ผมเป็นคาวบอยเห็นไหม I don't want to ride an electronic horse. ผมไม่ได้อยากขี่ม้าไฟฟ้าด้วยนึกออกปะ Like I want a real horse. อยากขี่ม้าตัวเป็นๆจริงๆอ่ะ I love nature, ผมรักธรรมชาติสุด and we need nature. ๆ และเราจำเป็นนะครับ We need- เราต้องการธรรม We ชา need ติ that healing and that grounding from the earth. เราต้องการการรักษาจากพลังงานธรรมชาติ และเราต้องการความหนักแน่นจากพื้นดินด้วย But the Internet of Things will connect everything. แต่ Internet of Things จะเชื่อมต่อเรากับทุกสิ่งทุกอย่างบ The นโลกใบ Internet will นี้ be in those connect those lights. มันจะเชื่อมกับไฟข้างบนนี้ I could simply say, ceiling, turn on the lights. ผมอาจจะแค่พูดว่าคุณไฟเพดานเปิด This microphone หรือไมโครโฟน connected to the Internet. ไปต่อกับอินเทอร์เน็ต So that right now, somebody in Sri Lanka เพราะฉะนั้นวันนี้อาจ Or จะ in มีคน Africa ที่อยู่ในศรีลังกาหรือแอฟริกา could hear my voice สามารถได้ยินเสียงผม on a ใน podcast พอดแคสต์ because it's connected to the เพ Internet. ราะว่ามันเชื่อมกับอินเทอร์เน็ตด้วยอินเทอร์เน็ตทั้งหมด Your car, รถของคุณ your home, บ้านของคุณ the door, ประตูlike everything's going to be connected by the ทุก Internet. อย่างจะถูกเชื่อมด้วยอินเทอร์เน็ตทั้งหมด โอเค So I'm talking about some crazy stuff. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องอะไรที่มันแบบเกินเรื่องไปมากมั่งดีกว่า Can you see how all of those technologies are really going to change the world? คุณเห็นหรือยังว่าเทคโนโลยีแบบนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตของมนุษย์บนโลกใบนี้จริง It's not just a little change. ๆ มันไม่ใช่เปลี่ยนแค่กระปริกกระปริกนะ It's a big change. แต่มัน Right? คือการเปลี่ยนอย่าง โอเค ยิ่งใหญ่ Watch this, watch this. อ่ะเรามาดูอันนี้กัน One of those things right here, oops. Oh, is that going to make it bigger for me? Okay. One of those things right here, number 7. และหนึ่งใน 12 อย่างนั้นนะครับนั่นก็คือที่ข้อ Number 7 on the list, right here. 7 ตรงนี้เลย Next generation genomics. next generation genomic ยุคถัดไปของยีน We're talking about being able to activate human genes. เรากำลังพูดถึงเรื่องของการเปิดสวิตช์กลับมาอีกครั้งในร่างกายมนุษย์ Genes in 37 trillion cells in the human body. ยีน 37 ล้านเซลล์ในร่างกายของเรา So the writers think that next generation genomics เพราะฉะนั้นผู้เขียนเขาเชื่อว่า next generation of genomic หรือยุคถัดไปของยีน just like AI, ก็เหมือนกับ AI ไง just like the internet of everything, ก็เหมือนกับ Internet of Things
just like self-driving cars and robots. ก็เหมือนกับหุ่นยนต์เหมือนกับรถที่จะขับได้ด้วยตัวเอง Next generation genomics ยีน is ในยุคถัดไป going to completely change the world of our health. ยุคถัดไปของยีนกำลังจะเปลี่ยนเรื่องสุขภาพของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ How do you find next generation genomics? แล้วคุณจะไปหายีนในยุคถัดไปได้ที่ไหน This is it. นี่ไงครับ This is it. So if you see any of those products, nutrition or herbal or juice or oils or essential oils, เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเห็นสารอาหารในอาหารเสริมอะไรในน้ำมันอะไรในสิ่งที่ยาอะไรก็ตาม there's no comparison. ไม่มีอันไหนที่จะเปรียบเทียบได้กับอันนี้เลย This is not the same. อันนี้มันไม่เหมือนใครเลยจริง